สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทราบถึงข้อควรระวังสำหรับการใช้เชือกผูกบิฟที่ติดมากับเสื้อวิ่งในงานนี้นะครับเราต้องเอาเชือกผูกบิฟที่อยู่ด้านในของตัวเสื้อสอดออกมาผ่านตาไก่นะครับแล้วก็ค่อยผูกบิฟให้หลวมๆถ้าเกิดว่าเราผูกไว้ก่อนแล้วผูกแน่นเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เสื้อตึงนะครับหรือทำให้บิฟขาดได้เพราะฉะนั้นอันนี้เราอยากจะแนะนำว่าขอให้ท่านนำเสื้อมาสวมที่หน้างานนะครับสวมไปก่อนแล้วค่อยมาใส่บิฟนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องของผูกแล้วมันตึงหรือมันหย่อนเกินไปมันจะได้พอดีนะครับแล้วบิฟก็จะได้ไม่ขาดด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำที่เราอยากให้ผู้ที่เข้าร่วมวิ่งในงานนะครับมาใส่เสื้อที่หน้างานนะครับเพราะว่าไอ้บิฟตัวนี้มันผูกง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอาเข็มกัดไปกัดมันเลยนะครับแล้วมันจะทำให้เนื้อผ้าของเราเนี่ยเสียนะครับเพราะนั้นเราอยากให้ท่านได้เสื้อที่คุณภาพดีๆกลับไปใช้งานต่อได้นะครับแล้วมันก็จะไม่มีตำหนิด้วยสำหรับการมาถึงงานนะครับให้มาถึงงานประมาณตี 5ทำความรู้จักกับน้องๆตาบอดนะครับภายในงานครับแล้วก็มาจับคู่กับน้องนะครับขอเน้นในเรื่องของการจับคู่น้องที่เป็นน้องตาบอดที่เป็นผู้หญิงนะครับขอให้พี่นักวิ่งที่เป็นผู้หญิงนะครับจับคู่กับน้องผู้หญิงเพื่อให้ความสะดวกกับน้องครับในขณะที่วิ่งเกิดน้องต้องการเข้าห้องน้ำพี่ก็จะได้เข้าไปดูแลน้องได้นะครับสะดวกยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้เราขอเน้นขอให้พี่ผู้หญิงจับคู่กับน้องผู้หญิงนะครับผมภายในงานนี้นะครับเราจะมีซุ้มที่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้นะครับเพราะนั้นอันนี้สะดวกสบายได้มากเลยนะครับแล้วก็สามารถนำกระเป๋าหรือข้าวของเครื่องใช้ที่เอาติดตัวมาฝากเราจะมีจุดรับฝากของด้วยสำหรับคู่ของคนตาบอดก็ไม่ต้องรับผ้าปิดตานะครับผมในการวิ่งประเภทคู่นะครับเป็นไกด์รันเนอร์ของเรานะครับตอนนี้มาดูข้อควรระวังสำหรับการจูงนักวิ่งตาบอดนะครับรวมถึงการจูงน้องตาบอดด้วยนะครับผมอันนี้สำคัญมากเลยนะครับขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจฟังแล้วก็จะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับข้อ1เลยนะครับตรวจสอบความเรียบร้อยของชุดเสื้อผ้าโดยเฉพาะเชือกผูกรองเท้านะครับตรวจเช็คให้ดีที่สุดไม่ให้คนตาบอดเหยียบเชือกหรือเราเองจะไปเหยียบเชือกรองเท้าของน้องนะครับแล้วอาจจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งในระหว่างการวิ่งนะครับเชือกรองเท้าเกิดหลุดขอให้บอกน้องแล้วพาน้องเข้าชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับเพื่อทำการแก้ไขผูกเชือกให้แน่นหนาแล้วค่อยวิ่งต่อไปข้อที่2นะครับเราควรจะพาน้องวอร์มร่างกายก่อนเริ่มสตาร์ทในการวิ่งนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อได้มีการผ่อนคลายนะครับแล้วก็สามารถวิ่งในระยะยาวๆได้อันนี้แนะนำเลยนะครับอยากให้พี่ที่เป็นทั้งวิ่งอยู่แล้วคิดว่าคงมีวิธีการในการวอร์มร่างกายข้อ3นะครับถ้าหากไม่มีเชือกจูงมือคนตาบอดนะครับก็ขอให้คนตาบอดจับต้นแขนของเรานะครับหรือจับมือคนตาดีเพียงแค่นี้นะครับคนตาบอดก็จะมีความมั่นใจและสามารถพาวิ่งกันไปได้นะครับอย่างปลอดภัยนะครับถึงที่หมายเข้าสู่เส้นชัยได้เลยแต่ถ้าหากมีเชือกคล้องนะครับเราจะแนะนำให้คนตาบอดอยู่ฝั่งซ้ายมือไกด์รันเนอร์อยู่ขวามือเพราะว่าที่สวนรถไฟของเราเนี่ยนะครับบางช่วงเนี่ยมันจะมีถนนที่มีจักรยานวิ่งสวนทางกับเราเข้ามาเพราะฉะนั้นไกด์รันเนอร์เนี่ยสามารถที่จะดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในระหว่างที่มีจักรยานวิ่งสวนทางเข้ามาได้เพราะว่าจักรยานจะวิ่งมาทางด้านขวาสวนทางกับเราเพราะฉะนั้นเราเน้นในเรื่องของไกด์รันเนอร์ต้องอยู่ทางขวาน้องต้องอยู่ทางซ้ายนะครับแล้วข้อที่5นะครับอยากให้สอบถามน้องๆตาบอดนะครับว่าน้องเป็นคนตาบอดระดับไหนเพราะว่าบางทีเนี่ยน้องอาจจะเห็นเรือนรางหรือสามารถจูงให้เชือกหย่อนได้หรือให้เกาะแขนไปก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ต้องรู้ข้อมูลด้วยว่าน้องเนี่ยตาบอดระดับไหนนะครับขอให้สอบถามด้วยนะครับผมครับข้อที่6นะครับการส่งเสียงบอกขอทางให้คนตาบอดแซงด้วยครับระวังชนคนตาบอดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสำคัญมากเพราะในระหว่างที่วิ่งไปเนี่ยน้องจะไม่เห็นทางถูกไหมครับอันนี้ข้างหน้าถ้าเกิดมีคนที่เขาวิ่งอยู่ก่อนนะครับหรือมีอะไรเงี้ยเราต้องบอกเขานะครับถ้าเราวิ่งในสเต็ปที่เร็วกว่าก็บอกเขาขอทางให้น้องตาบอดแซงด้วยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับก็ขอให้ส่งเสียงบอกกล่าวกันตลอดระยะทางที่วิ่งนะครับข้อที่7นะครับบอกทางให้คนตาบอดทราบเป็นระยะนะครับว่าให้ยกเท้าสูงมากสูงน้อยนะครับ
หากเจอถนนขรุขระหรือว่าผิวถนนดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นอันตรายนะครับก็จะต้องบอกน้องให้ยกเท้าสูงมากกว่าปกตินะครับโดยเฉพาะนะครับท่านที่วิ่งด้วยปลายเท้าอาจสะดุดสิ่งกีดขวางแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถ้าจะให้ดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราพิจารณาแล้วเนี่ยถนนเนี่ยมันมีหลุมมีบ่อหรืออะไรที่ทำให้เกิดอันตรายได้เนี่ยนะครับให้หยุดการวิ่งแล้วให้เดินผ่านจุดนั้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยวิ่งต่อนะครับก็จะเซฟตี้ในเรื่องของความปลอดภัยได้มากขึ้นแต่การสื่อสารสำคัญนะครับอย่าลืมจะต้องบอกน้องตลอดระยะทางในการวิ่งนะครับข้อที่8นะครับอย่าให้เชือกที่จูงคนตาบอดหย่อนตกท้องช้างจะทำให้คนตาบอดสูญเสียทิศทางนะครับในและขาดความมั่นใจในการวิ่งนะครับโดยเฉพาะเมื่อวิ่งเร็วมากยิ่งต้องให้ข้อมือชิดติดกันเลยนะครับเพื่อควบคุมในเรื่องของเส้นทางในการวิ่งระยะในการวิ่งนะครับน้องจะได้มั่นใจด้วยนะครับและปลอดภัยด้วยนะครับข้อที่9นะครับให้กำลังใจน้องเป็นระยะพรรณนาถึงสิ่งรอบข้างนะครับแล้วเล่าให้ฟังถึงกฎกติกานะครับหรือบีฟหมายเลขจุดรับเช็คพอยต์นะครับบอกเพสในการวิ่งถ้าสามารถทำได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อเราจะได้ให้น้องนะครับรับรู้ถึงกฎกติกาในการวิ่งนะครับอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เป็นแบบอย่างให้เหมาะให้กับคนตาบอดนะครับได้เข้าใจกติกาของงานวิ่งแข่งขันนะครับเพื่อน้องจะได้พัฒนาในการวิ่งต่อไปให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับข้อ10นะครับไม่ต้องพูดคำว่าระวังทางโค้งระวังอันตรายเพราะว่าถ้าเราพูดแค่นี้น้องก็จะไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นการพูดเนี่ยให้บอกไปเลยนะครับว่าอีก3หรือ4ก้าวของเท้าขวาเจอโค้งเจอหลุมเจอบ่ออย่างเงี้ยนะครับให้บอกให้ชัดเจนนะครับถ้าบอกว่าเจอโค้งขวาหักศอกก็ให้เริ่มเลี้ยวก้าวที่เท่าไหร่ก็บอกเลยน้องจะได้เข้าใจนะครับอย่าบอกลอยๆเพราะนั้นน้องก็จะไม่รู้เลยเฮ้ยข้างหน้ามีหลุมอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องบอกว่าอีก4หรือ5ก้าวอันนี้เน้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยด้วยข้อ11นะครับอย่าหยุดกระทันหันบอกให้ชัดเจนนะครับว่าชะลอ3-4 ก้าวนะครับแล้วก็หยุดนะครับเพื่อมันจะได้มีสเต็ปที่พร้อมกันนะครับไม่ใช่อีกคนนึงหยุดอีกคนนึงวิ่งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการลากจูงกันแล้วทำให้เกิดอันตรายนะครับส่วนถึงจุดที่มีการรับน้ำดื่มนะครับเมื่อบอกให้น้องหยุดแล้วเราก็เทคแคร์น้องดูแลน้องด้วยการเอาน้ำให้น้องก่อนนะครับแล้วเราก็ดำเนินการต่อไปเลยหลังจากนั้นเสร็จก็วิ่งต่อนะครับแล้วก็บอกน้องก็วิ่งต่อไปนะครับผมเวลาคนตาบอดวิ่งอย่าพยายามจูงคนตาบอดหรือคนปิดตาวิ่งลักษณะแบบซิกแซกนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้เวียนหัวลักษณะเหมือนคนเมารถได้นะครับหลีกเลี่ยงเลยนะครับวิ่งเร็วได้ในเส้นทางตรงนะครับหรือแซงได้ตามปกติแต่อย่าพาซิกแซกนะครับอันนี้ขอเน้นนะครับอย่าพาน้องวิ่งซิกแซกนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับการจูงคนตาบอดหรือจูงผู้ที่ปิดตาวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับให้คำนึงถึงระยะห่างซ้ายขวาของน้องที่ตาบอดหรือคนที่ปิดตาวิ่งนะครับเพราะว่าในช่วงที่เข้าเส้นชัยเนี่ยอาจจะมีปฏิกิริยาแอคชั่นแสดงความดีใจนะครับกระโดดกางแขนกางขาเข้าเส้นชัยอย่างนี้นะครับก็ถ้าระยะห่างซ้ายขวาระหว่างเสาที่เป็นเส้นชัยนะครับหรือผู้ที่วิ่งมาระดับใกล้เคียงกันมืออาจจะไปฟาดเอาใส่คนข้างๆหรือฟาดเอากับต้นเสาและทำให้เกิดอันตรายได้นะครับขอให้พี่ที่จูงน้องตาบอดหรือจูงผู้ที่ปิดตาวิ่งนะครับช่วยดูระยะห่างในความปลอดภัยให้ด้วยนะครับนี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะครับเพราะนั้นอันนี้เน้นเลยนะครับช่วยกันบอกนะครับแล้วก็ดูระยะให้ดีนะครับส่วนในการวิ่งในครั้งนี้นะครับเราอาจจะเพิ่มเติมในสิ่งที่ปลุกเร้าอารมณ์น้องนะครับที่วิ่งระยะต้นๆนะครับวิ่งทำความเร็วได้ดีนะครับโดยการวิ่งในครั้งนี้เราจะมีนักวิ่งนะครับซึ่งเป็นนักวิ่งอยู่ในระยะเพส6ก็คือวิ่ง1กิโลเมตรภายใน6นาทีนะครับถ้าน้องสามารถวิ่งเกาะกลุ่มพี่เข้าไปได้ก็จะเข้าเส้นชัยนะครับภายในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งเป็นการทำสถิติทำความเร็วได้นะครับได้ดีเลยนะครับสามารถพัฒนาเวลาในการวิ่งได้นะครับแล้วก็เพิ่มความสนุกว่าเรามีความสามารถระดับเดียวกับนักวิ่งที่เป็นเพสผู้นำนะครับเพส6ขึ้นไปแล้วก็จะมีการแข่งขันที่สนุกสนานมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อย่าลืมเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับทุกข้อที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้อันที่พูดมาทั้งหมดก็คือข้อควรระวังในการจูงคนตาบอดวิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นจูงน้องวิ่งหรือผู้ที่สมัครปิดตาสลับปิดตาวิ่งนะครับเราก็ใช้กฎข้อควรระวังอย่างเดียวกันนะครับตอนนี้มาดูสำหรับคนตาดีจูงคนตาดีปิดตาวิ่งนะครับข้อควรระวังก็เช่นเดียวกับการจูงคนตาบอดนะครับเหมือนกับที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับลองย้อนกลับไปชมได้นะครับสิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการตาดีจูงตาดีปิดตาวิ่งเนี่ยนะครับอยากให้หาเพื่อนวิ่งในความเร็วที่ใกล้เคียงกันมาเป็นเพื่อนวิ่งนะครับแต่ถ้ามันหากไม่มีเลยเนี่ยนะครับไม่สามารถหาคู่มาได้เนี่ยก็ให้มาหาคู่ที่หน้างานนะครับหรือรอจับคู่ในรอบสุดท้ายของการวิ่งนะครับเช่นเราสมัครวิ่ง5กิโลจะวิ่ง2รอบสนามนะครับซึ่งรอบหนึ่งจะใช้ระยะทางอยู่ที่ 2.5 ตอนนั้นจะวิ่ง2รอบเมื่อขึ้นรอบที่2ให้เริ่มมองหาเพื่อนที่วิ่งในเพสใกล้เคียงกันแล้วทำความรู้จักกันเมื่อถึงหลักกิโลที่1นะครับก็จะได้ชวนกันรับเชือกจูงข้อมือในระหว่างที่เราวิ่งกันเนี่ยในระหว่างช่วงที่รับเชือกแล้วนะครับซ้อมการหลับตาวิ่งคนละ 4-5-9 ผัดการหลับตานะครับเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยและให้เกิดความชินว่าการปิดตาวิ่งมันจะวิ่งลักษณะไหนยังไงนัดแนะกันให้ดีนะครับแล้วเมื่อมาถึงจุดปิดตาที่1ประมาณหลักกิโลเมตรที่ 1.5 นะครับก็ให้ท่านแรกนะครับรับท่าปิดตารับปิดตาวิ่งไปจนถึงจุดปิดตาที่2นะครับก็ให้คนที่ปิดตาวิ่งเปิดตาและให้คนที่จูงมานะครับรับผ้าปิดตาผืนที่2รับปิดตาวิ่งนะครับแล้วสลับกันพาวิ่งเข้าสู่เส้นชัยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับระยะในการปิดตาวิ่งของแต่ละท่านเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ500เมตรเท่านั้นนะครับสำหรับนักวิ่ง10กิโลก็ทำเหมือนกันเลยเหมือนกันนักวิ่ง5กิโลแต่นักวิ่ง10กิโลเราจะปิดตาวิ่งกันในรอบที่4ครับซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนอกนั้นเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับข้อควรระวังในการปิดตาวิ่งก็เหมือนกันนะครับผมแต่ในระหว่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราปิดตาวิ่งไปแล้วรู้สึกว่าไม่คุ้นเคยเลยไม่สามารถวิ่งต่อไปได้นะครับก็สามารถเปิดตาวิ่งได้ตามปกติแต่ขอให้แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนนะครับว่าเราจะไม่ร่วมแข่งขันในการปิดตาวิ่งโดยการดึงผ้าปิดตาลงมาที่คอหรือเปิดขึ้นไปที่หน้าผากนะครับหรือถอดออกมาเลยถือไว้ที่มือนะครับเราก็จะถือว่าท่านไม่ร่วมแข่งขันในประเภทนี้แต่ท่านสามารถวิ่งต่อไปได้นะครับโดยการแยกกันวิ่งเดี่ยวแล้วท่านก็ยังสามารถที่จะเข้าไปแข่งขันในประเภทวิ่งเดี่ยวได้ต่อไปเลยนะครับถ้าท่านเข้าที่1 2 3ท่านก็ได้รับรางวัลที่1 2 3เหมือนคนวิ่งเดี่ยวปกติเพราะนั้นอันนี้อย่าฝืนนะครับถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็สามารถถอนตัวจากการแข่งขันประเภทปิดตาวิ่งได้เลยแต่ที่สำคัญนะครับขอให้เคารพกติกาในการแข่งขันอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อชิงถ้วยรางวัลเมื่อถูกปิดตาท่านที่เป็นไกด์รันเนอร์ต้องให้ความช่วยเหลือนะครับเหมือนท่านเป็นคนตาบอดขอให้ศึกษาขั้นตอนการจูงคนตาบอดตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับท่านใดที่อยู่ในข่ายวิ่งเร็วอยู่ในกลุ่มที่ได้รับรางวัลนะครับจะต้องรับเช็คพอยต์ทั้งสองท่านกรุณารักษากฎระเบียบในการวิ่งอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อให้เป็นแบบอย่างให้กับคนตาบอดด้วยนะครับแล้วก็ให้เข้าใจถึงกติกาในการวิ่งนะครับเช็คพอยต์คนที่วิ่ง5กิโลจะได้เช็คพอยต์2เส้นนะครับแล้วเข้าเส้นชัยส่วนคนที่วิ่ง10กิโลจะได้เช็คพอยต์4เส้นอันนี้คือกฎกติกาของเรานะครับเพราะนั้นอยากให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับถึงรับเช็คพอยต์ก็ต้องรับนะครับการวิ่งอนุโลมให้เปลี่ยนคู่วิ่งได้นะครับหากเป็นความพร้อมใจกันของคู่วิ่งแล้วสมมุติว่าเรากำลังวิ่งมาแล้วคู่วิ่งของเราเกิดไม่ไหวนะครับแล้วมีอีกคู่หนึ่งวิ่งมาเหมือนกันแล้วมีสภาพคล้ายคลึงกันก็คือคนนึงไหวคนนึงไม่ไหวเราสามารถสลับตัวกันได้นะครับเพื่อให้มีการแข่งขันประเภทนี้ดำเนินต่อไปก็คือคนที่วิ่งเร็วจับคู่คนวิ่งเร็วคนวิ่งช้าจับคู่คนวิ่งช้าเปลี่ยนคู่วิ่งกันได้แต่ที่สำคัญเลยนะครับเราก็เน้นในเรื่องของเช็คพอยต์ต้องมีครบในกรณีที่ตั้งใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขันประเภทนี้เพราะนั้นต้องรักษากติกาอย่างเคร่งครัดสำหรับมารยาทในการวิ่งนะครับจะมี2ข้อด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนปฏิบัติตามนี้เลยนะครับข้อที่1ผู้ที่วิ่งช้าให้วิ่งชิดซ้ายเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่วิ่งเร็วกว่าหรือวิ่งตามหลังมาเนี่ยมีโอกาสแซงได้สะดวกนะครับแล้วก็จะลดปัญหาเรื่องการกีดขวางเส้นทางการวิ่งของผู้ที่วิ่งเร็วนะครับข้อที่2หลีกเลี่ยงการวิ่งเป็นหน้ากระดาน
ในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจรกีดขวางเส้นทางวิ่งของนักวิ่งได้เร็วกว่านะครับเพื่อที่จะเปิดเส้นทางให้เขาวิ่งแซงได้อย่างสะดวกนะครับ2เรื่องเท่านั้นที่เราเน้นตอนนี้นะครับเป็นมารยาทในการวิ่งซึ่งทุกคนควรปฏิบัติอย่างยิ่งนะครับฝากไว้ด้วยครับผมเพราะนั้นถ้าไม่เข้าใจกฎกติกายังไงเนี่ยให้ย้อนกลับไปฟังหลายๆรอบนะครับเพื่อเมื่อถึงวันงานจริงเราจะได้มีความพร้อมในเรื่องของกฎกติกามารยาทในการวิ่งของเรานะครับก็สามารถวิ่งกันแบบสบายๆนะครับแล้วก็ถูกต้องตามกฎกติกาทุกอย่างนะครับผมขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ